ีนแล้วมาเป็นแฟนทีนสมาร์มาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งร่าโอนใจชายว่าขอเชิญด้วยช่างมานั่งตีละกามาได้มาเสียมาเป็นมาเฮียของพี่ก็มาคล้องจะล้นคอชามาไล่น้ำใจของแฟนไปให้ล้นตาเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตาอย่าพังใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตาเมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บนน้อยว่าร้องเพลงยามเพิ่งรักใจชายวันขอเชิญไว้ช่างมาดังปีละกามาได้มาเสียงมาเป็นมาเยียของพี่ก็มาสนุกไหมครับสนุกโหเบามากเลยเสกนะเสกเด็กนะเสกให้ทุกคนกรี๊ดให้ผมดังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับขอบคุณมากครับคุยกันมาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ขนาดผมเต้นเพียงเดียวผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากขนาดนี้นะแก่แล้วครับเอาหาเพื่อนอยู่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอคุณได้ขออนุญาตนั่งคุยนะฮะก็จริงๆแล้วผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมได้มีโอกาสทำอะไรมาหลายอย่างมากๆนะครับผมในวงการนี้ตั้งแต่ผมได้เป็นเดอะสตาร์คนนี้ของเมืองไทยแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำนะครับบางอย่างก็ไม่คิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงงานละครทีวีละครเวทีนะครับละครซิทคอมนะครับมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองรายการทีวีสีโพดำนะครับผมแล้วก็อุ้ยหลายอย่างก็เรียกได้ว่าทำมาทุกอย่างก็ว่าได้นะซึ่งผมจะบอกว่าแต่ละอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มันยากมากสำหรับผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมเติบโตมาจากเด็กคนนึงที่เป็นเด็กที่แบบชอบเตะบอลสมัยอยู่ที่สุพรรณอะไรเงี้ยซึ่งวันนึงต้องเป็นนักร้องต้องเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างไกลตัวซึ่งทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยผมก็ใช้ความพยายามแล้วก็ความอดทนอย่างมากนะครับผมจนกระทั่งผมก็จะทำทุกอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเวลาทำอะไรเนี่ยผมชอบทำแล้วชอบคาดหวังผลลัพธ์เสมออันนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นนิสัยติดตัวผมมาตลอดนะครับผมคาดหวังว่าคนจะชอบไหมคาดหวังว่าคนจะแฮปปี้กับผลงานเราไหมคนจะรักเราไหมจนกระทั่งวันนึงผมก็ได้มีโอกาสนะเพิ่งไปบวชเรียนมาแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเป็นทุกข์ครับยิ่งเราคาดหวังมากเราก็ยิ่งทุกข์มากซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผมเองก็เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่พอผมถอดสูทออกถอดแจ็คเก็ตออกถอดบทบาทหน้าที่ออกผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่อยากทำให้คนที่ผมรักมีความสุขแค่นั้นเอง
ซึ่งถ้าวันนี้นะครับมีคนมาถามผมว่าอีก10ปีข้างหน้าผมจะทำอะไรผมก็บอกว่าผมไม่รู้จริงผมอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เตะบอลอยู่ข้างวัดใกล้ๆบ้านผมก็ได้หรืออาจจะโชคดีที่มีโอกาสยืนอยู่ตรงนี้ผมไม่รู้อะไรเลยครับแต่ที่ผมรู้นะครับผมจะทำทุกวันให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนที่ผมรักจะเกิดอะไรพรุ่งนี้ฉันเองไม่รู้สักอย่างชีวิตมันมีตัวแปรหลากหลายเหลือเกินจะออกไปเจอสิ่งไหนเมื่อไรส่งผลยังไงไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเช้าวันใหม่พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไรและไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินเช่นไรยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจยิ่งไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไรก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจว่าจะทำวันนี้เช่นไรจะขอทำทุกอย่างฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอนานเท่าไรและไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินเช่นไรฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงจะทำวันนี้เช่นไรจะขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ